พระอินทร์ทรงขว้างจักรเพชรออกไปด้วยอำนาจแห่งเทพแสงคมวาวฉีกอากาศดุจสายฟ้าฟาดในการครั้งแรกเริ่มก่อนผืนดินก่อนมหาสมุทรก่อนป่าหิมพานต์และเขาพระสุเมรุ มีเพียงความว่างเปล่าและเจตจำนงของเหล่าเทพผู้คิดสร้างโลกขึ้นมาแต่การสร้างครั้งนั้นได้ก่อกำเนิดมิตรและศัตรูไปพร้อมกันในปฐมกาลอันไกลโพ้นมีเทพบุตร4 องค์ถือกำเนิดขึ้นคือพระอาทิตย์พระอังคารพระพฤหัสบดีและพระเสาร์ทั้ง4เปี่ยมด้วยเมตตาและดำริจะสร้างดินและน้ำไว้ให้เป็นที่อาศัยของสรรพชีวิตพวกเราควรสร้างโลกที่มั่นคงให้สัตว์ทั้งหลายได้อยู่อาศัยให้แสงและพลังแห่งเรานำทางการกำเนิดของโลกหากจะสร้างโลกใหม่ย่อมต้องอาศัยกำลังอันยิ่งใหญ่เช่นนั้นเราควรไปเชิญพระราหูมาร่วมมือพวกเราจะออกเดินทางไปหาพระราหูเพื่อสัตว์โลกทั้งหลายจะได้มีพื้นที่พักอาศัยเทพทั้ง4จึงไปหาพระราหูผู้ทรงฤทธิ์อันน่าเกรงขามหวังให้ร่วมเป็นกำลังในการสร้างผืนดินและสายน้ำสหายเอ๋ยมาร่วมกับเราเถิดสร้างโลกใหม่นี้เพื่อประโยชน์แห่งสรรพชีวิตดูกรสหายทั้ง4ตัวเรานี้จะอยู่ในน้ำหรือบนดินก็มิได้ แล้วเหตุใดเราต้องสร้างสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์แก่ตนเอง แต่โลกนี้จะเป็นคุณแก่สิ่งมีชีวิตทั้งหลาย เมื่อพวกท่านปรารถนาจะสร้างก็จงสร้างกันเองเถิดเราไม่ขอร่วมทางำคำปฏิเสธนั้นทำให้เทพทั้ง4ขุ่นเคืองยิ่งแต่แทนที่จะล้มเลิกพวกเขากลับรวมพลังสร้างโลกต่อไปด้วยตนเองหากเขาไม่ช่วยเราก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งเขาเราจะสร้างให้สำเร็จแม้ไร้พลังของพระราหูดินจึงบังเกิดน้ำจึงไหลหลั่งและในครั้งนั้นเองน้ำอมฤตอันศักดิ์สิทธิ์ก็ถือกำเนิดขึ้นด้วยเมื่อสร้างโลกแล้วเสร็จเทพบุตรทั้ง4จึงแบ่งหน้าที่กันพิทักษ์รักษาพระพฤหัสบดีได้เป็นพระอินทร์ผู้พิทักษ์เขาพระสุเมรุราชพระอาทิตย์ได้เป็นพระยาครุฑผู้รักษาเขาสัตตปริพันธ์ทั้ง7พระอังคารได้เป็นพระยาราชสีห์ผู้ครองป่าหิมพานต์อันกว้างใหญ่พระเสาร์ได้เป็นพระยานาคผู้รักษาพระมหาสมุทรลึกไพศาลข้าพเจ้าพระพฤหัสบดีได้เป็นพระอินทร์ผู้พิทักษ์เขาพระสุเมรุราชแต่ละผู้จงรักษาแดนของตนให้มั่น
ข้าพเจ้าคือพระอาทิตย์ได้เป็นพระยาครุฑผู้รักษาเขาสัตว์บริพันธ์ทั้งเจ็ดฟากฟ้าจะอยู่ใต้ปีกของข้าข้าพเจ้าพระอังคารได้เป็นพระยาราชสีห์ผู้ครองป่าหิมพานต์อันกว้างใหญ่ป่าหิมพานต์จะไม่มีผู้ใดล่วงล้ำข้าพเจ้าพระเสาร์ได้เป็นพระยานาคผู้รักษาพระมหาสมุทรล้ำลึกมหาสมุทรจะสงบภายใต้การดูแลของเราการเวลาล่วงเลยแต่เมล็ดพันธุ์แห่งความบาดหมางที่เกิดจากการปฏิเสธในวันนั้นมิได้เลือนหายไปเลย วันหนึ่ง พระยาครุฑได้เห็นพระยานาคและในห้วงจิตกลับเกิดความปรารถนาจะจับนาคกินเป็นอาหาร เจ้านาควันนี้เจ้าจะไม่รอดจากเงื้อมมือข้าเหตุใดเจ้าจึงคิดร้ายต่อข้าทั้งที่เราเคยเป็นสหายร่วมสร้างโลกในโลกนี้ผู้แข็งแกร่งย่อมอยู่เหนือผู้ที่อ่อนแอ พระยาครุฑสำแดงฤทธิ์ทะยานเข้ารุกไล่ไม้พิฆาตพระยานาคพื้นฟ้าสะเทือนน้ำทะเลปั่นป่วนมหาสมุทรเดือดดาล ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยข้าด้วย พระยานาคหนีสุดกำลังจนไปถึงสำนักของพระราหู ผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกตำหนิว่าไม่ยอมร่วมสร้างโลก พระราหู โปรดช่วยข้าด้วยพระยาครุฑจะเอาชีวิตข้า ผู้ใดบังอาจมารังแกสหายถึงที่พำนักของเรา เมื่อพระราหูเห็นพระยาครุฑไล่ล่าพระยานาคความโกรธก็ลุกโชนดุจเพลิงทมิฬ เฮ้ยพระยาครุฑเจ้าทุจริตคิดร้ายต่อมิตรสหายได้อย่างไรหลีกไปพระราหู นี่ไม่ใช่เรื่องของเจ้า เมื่อเจ้าทำร้ายผู้ที่มาขอพึ่งพิงในสำนักของเราเรื่องนี้ ย่อมเป็นเรื่องของเราไม่พลังของพระราหูรุนแรงเกินไป พระยาครุฑตกใจนักจึงรีบบินหนีไปยังสำนักของพระอินท พ ร์ ระอินทร์โปรดช่วยข้าด้วย พระราหูกำลังตามล่าข้ามา เหตุใดเรื่องจึงลุกลามมาถึงเพียงนี้ แต่พระราหูไล่ตามไม่ทัน เพราะความกระหายน้ำได้ครอบงำอย่างรุนแรง สายตาของเขาจึงหันไปเห็นน้ำอมฤตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคยเกิดขึ้นในวันสร้างโลก น้ำอมฤตในเมื่อมันอยู่ตรงหน้า เหตุใดเราจะหยุดไว้ได้ พระราหูตรงเข้าไปดื่มน้ำอมฤตโดยไม่เกรงกลัวผู้ใด กระแสแห่งความเป็นอมตะจึงไหลผ่านกายแห่งเขาแครั้งพระอินทร์ทอดพระเนตรเห็นดังนั้น ก็ทรงพระพิโรธยิ่งนัก เฮ้ยราหู ครั้งก่อนเจ้ากล่าวว่าเจ้าอยู่ในน้ำบนดินไม่ได้ แล้วเหตุใดจึงมาดื่มน้ำอมฤตของเราเล่า เมื่อเจ้าถือครองสิ่งใดไว้แต่ผู้เดียวก็อย่าแปลกใจ หากผู้ถูกกีดกันจะช่วงชิงมันคืน จงรับผลแห่งความโอหังเสีย สิ้นคำพระอินทร์ทรงขว้างจักรเพชรออกไปด้วยอำนาจแห่งเทพ แสงคมวาวฉีกอากาศดุดสายฟ้าฟาด จักรประเพชรพุ่งต้องพระราหูเต็มแรง กายของเขาขาดสะบั้นออกเป็นสองท่อน แต่เพราะพระราหูได้ดื่มน้ำอมฤตเข้าไปแล้ว แม้กายจะขาดเป็นสองส่วน ค
เขากลับไม่ตาย เป็นไปไม่ได้ พระราหูจึงพาร่างอันแตกออกหนีกลับไปยังที่อยู่ของตน ทิ้งไว้เพียงเงามืด ความหวาดผวา และชาติเวรที่เริ่มต้นขึ้นแล้ว นับแต่นั้นมาความเป็นศัตรูของพระอาทิตย์ พระราหู พระเสาร์และพระพฤหัสบดี จึงกลายเป็นมูลแห่งตำนานและคำพยากรณ์แห่งพระเคราะห์เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การปฏิเสธด้วยความเห็นแก่ตน ความโกรธและการคิดร้ายต่อมิตรล้วนก่อให้เกิดกรรมที่ทอดยาวข้ามกาลและเวลา เมื่อความแค้นถูกเลี้ยงดู แม้แต่เทพก็ไม่อาจหนีพ้นผลของกรรม สรุปความสัมพันธ์ของดวงดาวซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการพยากรณ์ชะตาชีวิตและทางออกตามคติความเชื่อให้เข้าใจง่ายดังนี้ จากนำนานการแย่งชิงน้ำอมฤตและการขัดขวางการสร้างโลกสามารถแบ่งกลุ่มดวงดาวได้ดังนี้ 1. คู่ศัตรูหรือชาติเวรพระอาทิตย์และพระเสาร์แม้จะเป็นผู้ร่วมสร้างโลกมาด้วยกันแต่ในทางโหราศาสตร์ถือเป็นคู่ธาตุไฟและดินที่หักล้างกันเปรียบเสมือนพ่อกับลูกที่ไม่ลงรอยกันคู่ดาวพระอาทิตย์และพระเสาร์ความหมายหรือเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นมีคนคิดร้ายถูกใส่ความหรือมีคดีความแต่สุดท้ายจะมีผู้ใหญ่หรือมีผู้มีอำนาจมาช่วยเปรียบเหมือนพระอินทร์ที่มาห้ามทัพคู่ดาวพระอาทิตย์และพระราหูเป็นศัตรูคู่อาฆาตโดยตรงหรือราหูอมจันทร์หรืออาทิตย์จากเหตุการณ์ที่พระอาทิตย์ฟ้องพระอินทร์เรื่องพระราหูแอบดื่มน้ำอมฤตคู่ดาวพระอาทิตย์และพระราหูความหมายหรือเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นระวังการพลัดพรากจากที่อยู่อาศัยหรือต้องห่างจากคนรักและครอบครัวกระทันหันคู่ดาวพระพฤหัสบดีและพระราหูเป็นคู่ศัตรูทางปัญญาและความลุ่มหลงพระพฤหัสบดีคือธรรมะพระราหูคืออธรรมคู่ดาวพระพฤหัสบดีและพระราหูความหมายหรือเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นเกิดความระสังระสายในชีวิตทรัพย์สินอาจเสียหายหรือสูญเสียกึ่งหนึ่งความเชื่อถือลดลงคู่มิตรหรือพันธมิตรพระเสาร์และพระราหูตามนำนานถือเป็นมิตรต่อกันมักช่วยเหลือกันในด้านมืดพลังอำนาจหรือการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ววิธีแก้ไขและบรรเทาปัญหาหรือทางออกตามความเชื่อไทยเพื่อให้กรรมจากดวงดาวเบาบางลงคุณสามารถใช้แนวทางเหล่านี้ประกอบในเนื้อเรื่องช่วงสรุปหรือบทสรุปได้ครับ 1. การทำบุญด้วยแสงสว่างแก้ทางพระราหูเนื่องจากพระราหูคือความมืดการเติมน้ำมันตะเกียงหรือถวายหลอดไฟจะช่วยให้ชีวิตที่มืด8ด้านพบทางออกเสริมพลังพระอาทิตย์ 2. การให้อภัยทานการตัดวงจรชาติเวรในเรื่องพระราหูถูกจักตัดขาดเป็น2ท่อนแต่ไม่ตายการแผ่เมตตาและการให้อภัยเปรียบเสมือนการต่อตัวให้กลับมาสมบูรณ์ในทางจิตวิญญาณไม่จองเวรกันต่อ 3. บูชาพระปางสมาธิหรือพระพฤหัสบดีใช้สติและปัญญาในการแก้ไขปัญหาเมื่อพระพฤหัสบดีเข้มแข็งพลังของพระราหูที่เน้นความมัวเมาจะทำอะไรเราไม่ได้ 4. สวดคาถาพญาไก่เถื่อนหรือคาถาโมรปริตตามนำนานใช้ป้องกันภัยจากศัตรูและอำนาจมืดแง่คิดสำหรับตอนจบดาวเคราะห์อาจลิขิตชะตาแต่สติและการกระทำในปัจจุบันคือสิ่งที่กำหนดทิศทางของกรรมนั้นว่าจะให้สิ้นสุดลงที่ภพนี้หรือจะผูกเงื่อนตายสืบไปในจักรวาล